มีข้อปฏิบัติด้วยถ้าเกิดว่าเกิดพายุในพื้นที่ของคุณผู้ชมนี่นะคะเราสรุปมาให้เห็นคร่าวๆนะคะว่าอันดับแรกเลยต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดถ้ามีการประกาศเตือนภัยอะไรมาจากเจ้าหน้าที่ขอให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะบ้านเรือนในนี้ต้องตรวจสอบนะคะมั่นคงแข็งแรงไหมประตูหน้าต่างอันนี้ต้องใช้ไม้ค้ำยันตีปิดไว้เลยนะคะถ้าใครดูภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยจะเห็นเลยว่าโดยเฉพาะถ้าเวลาที่เขามีพายุมาประตูหน้าต่างเขาจะมีแบบอุปกรณ์ในการเข้าไปป้องกันเอาไว้นะคะใช่คือเป็นการป้องกันบ้านเรือนเสียหายนะคะส่วนสิ่งของต่างๆเนี่ยก็ต้องเก็บให้มิดชิดสำรวจสิ่งปลูกสร้างรอบบ้านอยู่ในสภาพปลอดภัยหรือไม่นะคะส่วนใครมีต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้โคนต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็ระวังอันตรายก็ดูให้รอบๆนะคะแล้วก็ไม่นำเรือออกจากชายฝั่งเด็ดขาดงดการประกอบกิจกรรมทางทะเลทุกประเภทด้วยค่ะไม่ออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะแล้วก็หลังพายุสงบเนี่ยให้อยู่ภายในบริเวณบ้านหรือว่าที่ปลอดภัยอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนนะคะอันนี้เป็นข้อปฏิบัติคร่าวๆที่นำมาฝากกันไว้นะคะ